ข้อ2ใหญ่3ย่อย 0.8 ทีลบ 0.5 ทีต่อ 0.3 ที 0.3 ที ข้อ4 4.9 AB บวก 1.1 AB ตอบ 6 AB ข้อ5 13K ลบ 4K เหลือ 9K 13K ลบ 4K เหลือ 9K 9K ข้อ6 26P กำลัง 2Q กำลัง 2 บวก 14P กำลัง 2Q กำลัง 2 ตอบ 40P กำลัง 2Q กำลัง 2 ข้อ7 32ลบ 14 ได้อะไร ตอบ 18A B กำลัง 2 นะครับ เจออมตื่นยังเจออมเดี๋ยวแล้วข้อ8พร้อม 77 ABC บวก 23 ABC ได้100 ABC 100 ABC ข้อ9 8x กำลัง 4 บวก 3x กำลัง 4 ได้ 11x กำลัง 4 ต่อไปข้อ 10 ครับ 9abx บวก 1abx abx เฉยๆคือ 1abx 9abx บวก 1abx เป็น 10abx เก่งมากครับ ข้อ 11 ครับ 0.3pq บวก 0.7pq ต้อง 1pq หรือ pq เฉยๆก็ได้ 1pq หรือ pq เฉยๆก็ได้อ้าวมีครูยอบอกคุณว่าบางคนบอกว่าโบราณเขียนอย่างนี้โบราณใช่ไหมเชยค่ะเชยใช่ไหมโอเคใช่มีเด็กมาบอกข้อ12ใช่12ตอบ 1.3 t กำลัง 3ต่อไปข้อ13ครับ13บวก8ได้21 r กำลัง 2x ข้อ14 15บวก19ได้34 c f กำลัง 2ต่อไปข้อ15ตอบ100 p c กำลัง 4เก่งมากน้องใครไม่เข้าใจข้อไหนยกมือครับข้อ10ข้อไหนเอาไม่เข้าใจถามหน้า4ทำต่อเลย16ถึง20 16ถึง20หน้าที่4ข้อ16ถึง20ใครเสร็จแล้วทำด้านล่างไอ้ด้านล่างหน้าเสียนตอบบรรทัดเดียวเลยไม่ต้องทำ2บรรทัดเหมือนเขาเสียเวลาไม่ต้องทำ2บรรทัดเหมือนเขานะเสียเวลาตอบอย่างเดียวเลยหน้าที่4ครับหน้าที่4ครับหน้าที่4ข้อ16 4.4 mn ลบ1 mn เหลือเท่าไหร่ครับ 3.4 mn ข้อ17 1.6 rs กำลัง 2t ลบ1 1.6 ลบ1เหลืออะไร 1.5 ไม่ใช่ 0.6 โทษทีพี่ผิดเอง 0.6 rs กำลัง 2t ข้อ18 35ลบ15เหลืออะไร20 r กำลัง 3 s กำลัง 2t ทำความเข้าใจข้อ19 81 HIO ลบ80 HIO ต้อง1 HIO หรือ HIO เฉยๆข้อ20 1 ANT ลบ1 ANT ได้0 ANT หรือ0นั่นเอง
ต่อไปข้อ3ครับ a บวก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  a 3 ใหญ่ 2 ย่อยตอบ 5a 3 ย่อย มันทำให้ดูแล้ว 4 ย่อย ไม่ใช่ ตอบ 3b ทำไมตอบ 3b อ่ะ 7b ลบ 3b เหลือกี่ b 4b 4b ลบ b เหลือ 3b ตอบ 3b ครับ ต่อไปข้อ 5 ข้อ 5มันตัวอย่างข้อ 6 0 ข้อ 7 8p ข้อ 7 มันตอบ 8p ครับ ต่อไปข้อ 8 ครับ ตอบ เท่าไหร่ 100 ลบ 10มันได้ 90 90 บวก 1 ได้ 91 91 a กำลัง 2 เก่งมาก ต่อไปข้อ 9 ดีมากจิรพัฒน์ปากเป็ดอุตส่าห์มาเรียนชน ข้อ 9 จิรพัฒน์ปากเป็ด 12xy ลบ 15xy ได้ ลบ 3 ลบ 3 ไปลบ 3 ได้ ลบ 6xy ข้อ 10 พร้อม 6abc ลบ 7abc ได้ ลบ 1abc ลบ 1abc บวก 1abc ได้ 0 ครับ ข้อ 11 ครับ ข้อ 11 7a กำลัง 2 ลบ 1a กำลัง 2 ได้ 6a กำลัง 2 6a กำลัง 2 ลบ 6a กำลัง 2 ได้ 0 0 บวก 5 ได้ 5 ใครคิดแล้วได้ 5a กำลัง 2 ถูก ข้อ 12 คิดครับ 12 13 ลองดู 25 ไปลบ 12 ได้ 13 13 บวก 1 ได้อะไร 13 บวก 1 ได้ 14 14 ไปลบ 19 ได้อะไรครับ ลบ 5p กำลัง 2 มันจะกลายเป็นลบ 5p กำลัง 2 ครับไม่ p กำลัง 4 ครับ ต่อไปข้อ 13 ครับ 18 ลบ 25 ได้อะไร ลบ 7 ลบ 7 ไปลบ 16 ได้อะไร ลบ 23 q กำลัง 3 จบครับ เปิดหน้าต่อไปหน้าที่ 5 ข้อ 14 ครับ ลองดู หน้าที่ 5 ข้อ 14 หน้าที่ 5 ข้อ 14 ลบ 14 ไปลบ 16 ได้ลบ 30 ลบ 30 บวก 1 เป็นลบอะไร ลบอะไรครับ ลบ 30 ไปบวก 1 เป็นลบ 29 ครับ x กำลัง 0 น้องไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะ x กำลัง 0 ก็คืออะไร 1 เพราะ x กำลัง 0 ก็คือ 1 ครับ ต่อไปข้อ 15 ครับ คิดครับ ใครเสร็จแล้วต้องทำข้างล่างก่อนเลยนะ คิดเหมือนเดิมเลย การลบ 15 ลบ 7 ไปบวก 1 ได้ลบ 6 ลบ 6 ไปบวกกับ ลบ 6 ไปลบ 13 ได้ลบอะไร ลบ 19 x กำลัง 2 y กำลัง 3 นี่คือคำตอบข้อ 15 ต่อไปการอะไรครับ การลบครับ คิดแบบเดิม หน้า 5 ข้อ 4 หน้า 5 ข้อ 4 4 ใหญ่ มีใครจะถามเชิญครับ ถามได้ซูเปอร์แมนถามได้ซูเปอร์แมนกำลังกินน้ำแข็งใหญ่เลยซูเปอร์แมนข้อ 4 ใหญ่ 2 ย่อยตอบ 5 3 ย่อยตอบ 15 4 กำลัง 2 4 ย่อยตอบเท่าไหร่ 2x ลบกับลบ 4x กลายเป็น 2x บวก 4x ได้ 6x 6x ข้อ 5 ลบ 8y ลบกับลบ 9y กลายเป็นลบ 8y บวก 9y ได้ 1y ข้อ 5 ตอบ 1y ข้อ 6
ลบ 3x กำลัง 2ลบกับลบ 7x กำลัง 2ลบ 3 บวก 7 ได้ 4x กำลัง 2 4x กำลัง 2ทำความเข้าใจข้อ 7 ลบ 50 st บวก32 st ได้ลบ 18 st ลบ 18 st ลบ 18 st ใครไม่เข้าใจข้อไหนถามนะครับสู้ๆข้อไหนไม่ได้ถามเป็นไงพักผ่อนพอหรือเปล่าเมื่อคืนพอลบ 4 ไปลบกับลบ 7 จะกลายเป็นลบ 4 บวก 7 ลบ 4 บวก 7 ได้อะไร 3a กำลัง 2ข้อ 9 ลบ 9 d กำลัง 3 บวกกับลบ 4 d กำลัง 3 ได้ลบ 13 d กำลัง 3ลบ 13 d กำลัง 3ต่อไปข้อ 10 ครับข้อ 10ต่อไปข้อ 10 ครับใครจะถามข้อไหนเชิญ6x y กำลัง 2 บวกลบ 5x y กำลัง 2 ได้ 1 x y กำลัง 2จบข้อ 11 6 ลบกับลบ 5 กลายเป็น 6 บวก 5 ได้อะไร11 อะไร 11 x y กำลัง 2ข้อ 12 ลบ 6 บวกกับลบ 5 ได้อะไรลบ 11 x y กำลัง 2ลบ 11 x y กำลัง 2ข้อ 13 6 x y กำลัง 2 บวก 5 x y กำลัง 2 ได้ 11 x y กำลัง 2 11 x y กำลัง 2ทำความเข้าใจต่อไปครับหน้าที่6ครับข้อ 14 15 16ลองทำ14 15 16หน้า 6ข้อ 14 6x y กำลัง 2 ลบ 5x y กำลัง 2 เหลืออะไรครับ 1x y กำลัง 2 1x y กำลัง 2ข้อ 15 คิดครับ เอา 8 ไปบวกลบ 5 ได้ 3 ไปลบกับลบ 3 กลายเป็น 6 ใครไม่ตอบ 6 ผิดนะครับ เอาใหม่ 8 บวกลบ 5 ได้อะไร ได้ 3 นะน้อง แล้ว 3 มันไปลบกับลบ 3 3 ลบกับลบ 3 ได้อะไร 6 3 ลบกับลบ 3 คือ 3 บวก 3 ได้ 6 จึงกลายเป็น 6 4 กำลัง 5 6 4 กำลัง 5 ข้อ 16 พร้อม ลบ 1 ไปบวกลบ 3 ได้ ลบ 4 ลบ 4 ไปลบกับลบ 5 จะกลายเป็นลบ 4 บวก 5 ได้ 1e กำลัง 6 1e กำลัง 6 1e กำลัง 6ต่อไปข้อ 5 ครับ ให้นักเรียนทำให้เป็นผลสำเร็จ 3 ย่อยด้านล่างมีใครไม่เข้าใจข้อไหนถามนะครับคนที่จะไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยคือคนที่ตอนม.1 เทอม 1 บวกลบจำนวนเต็มไม่ค่อยคล่องลบ 2 ลบกับลบ 3 กลายเป็นลบ 2 บวก 3 ได้ 1 อย่างเงี้ยไม่คล่องไม่เป็นไรครับตอนนี้ยังฟื้นทันสู้ๆครับทำโจทย์เยอะๆเดี๋ยวก็ทำได้หน้าที่ 6 พร้อมหน้าที่ 6 พร้อมหน้าที่ 6 พร้อมเตรียมตัวหน้าที่ 6หน้าที่ 6ข้อ 3 ครับลบ 2 x y z ลบ 2 x y z บวกกับ 4 x y z ลบ 20 x y z ทำความเข้าใจน้อง 4 ไปลบ 20ไม่ต้องครับตอบอย่างเดียวเลยแสดงวิธีทำจะเสียเวลาตรงนี้เป็นลบ 2 x y z น้องข้อนี้พี่อธิบายละเอียดนิดนึงเดี๋ยวข้อต่อไปพี่อธิบายสั้นแล้วนะน้อง4 ลบ 20 ได้ลบ 16 4 ลบ 20 ได้ลบ 16 ลบ 16 x y z ทำความเข้าใจลบ 2 x y z บวกลบ 16 x y z กลายเป็นอะไรครับ
ลบยี่ไม่ใช่ครับโทษทีลบ18 x y z เก่งมากข้อ3ผ่านต่อไปข้อ4ลบ2 x y z ลบกับ4 x y z บวก20 x y z เอาคิดเองขอใครไม่ทันยกมือนะข้อ4ในวงเล็บมัน4บวก20มันได้24แล้วลบ2มันไปลบ24ขอแสดงความดีกับน้องที่ตอบลบ26 x y z ลบ26 x y z ข้อ5ในวงเล็บน้องๆได้ 6a ด้านหน้าเป็นลบ 5a ลบ 5a ไปบวก 6a ได้เก่งมากครับสมแล้วครับที่ได้ 3.5 ในเทอมแรกเก่งมาก 3.5 1ด้วยโอเคต้อง5 1ด้วย5ตอบ a ต่อไปข้อ6คำตอบข้อนี้ตอบ 5b คำตอบข้อนี้ตอบ 5b ข้อ7ครับคำตอบข้อ7ตอบเท่าไหร่ครับ14 4โอ้เก่งมากข้อ8ก็14 4เนาะถึงข้อ10เลยโอ้เก่งมากป๊อกถูกต้องตั้งแต่ข้อ7ถึงข้อ10ตอบ14 4ทุกข้อเลยเก่งมาก11 12ตอบกี่ 4กี่ x 10 x 11กับ12ทั้ง2ข้อเหมือนกันตอบ10 x เปิดหน้า7จ้ะเว้นหัวใช่ไหมตัดหัวทิ้งเลยมันยากใช่ไหมไม่ยากมันยาวอะไรนะเกือบไม่ทันแล้วเอาข้อไหนไม่ทันถามทันเรียบร้อยแล้วครูทันแล้วโอ้เก่งจังหน้า7ข้อ13เจออมสู้ๆเจออมหน้า7ข้อ13ก็เท่าไหร่ครับ10x ข้อ14ก็10x ต่อไปข้อ16ครับน้องๆครับด้านนอกนี่เป็น mn ด้านในวงเล็บมันเป็น mn ไปลบ3 mn มันได้ลบ2 mn แล้วเอาลบ2 mn ไปบวกกับ9 mn ลบ2ไปบวก9ได้7น้อง1 mn ไปบวกกับ7 mn ได้8 mn คำตอบข้อ16ตอบ8 mn ต่อไปข้อ17ครับคิดครับ7p กำลัง2บวก 6p กำลัง2ในวงเล็บมันได้ 6p กำลัง2 7p กำลัง2บวก 6p กำลัง2เป็น 13p กำลัง2 13p กำลัง2ลบ 13p กำลัง2ตอบขอแสดงความดีกับคนที่ตอบ0ครับข้อที่18 8x กำลัง2ลบ 3x กำลัง2ได้ 5x กำลัง2 5x กำลัง2มันจะได้ 5x กำลัง2ครับแล้วไปลบกับ 7x กำลัง2บวก 4x กำลัง2ได้ 11x กำลัง2ลบกันได้อะไรครับลบ 6x กำลัง2ลบ 6x กำลัง2ต่อไปข้อ19ครับเตรียมตัวข้อ19พร้อมครับข้อ19ในวงเล็บแรก11 y กำลัง2วงเล็บที่2ได้อะไรครับ6ลบ20มันได้อะไรลบ14 11ลบกับลบ14จะกลายเป็น11บวก14ได้อะไร25 y กำลัง2ป้อมเก่งมากต่อไปข้อ20ครับวงเล็บที่1ได้อะไร14s 2ใช่วงเล็บแรกได้ 4s กำลัง2ก่อนวงเล็บที่2ได้ 7s กำลัง2และวงเล็บที่3ได้ลบ 8s กำลัง2เอาเขียนไปวงเล็บแรกได้ 4s กำลัง2วงเล็บที่2ได้ 7s กำลัง2แล้ววงเล็บที่3ได้ลบ 8s กำลัง2
ทำความเข้าใจ น้องๆครับ 4 เนี่ยนะ ไปลบ 7 มันจะกลายเป็นลบ 3 ลบ 3 ไปบวกกับลบ 8 ได้ ลบ 11 s กำลัง 2 ลบ 11 s กำลัง 2 เรียบร้อยครับ